ในขณะที่เรื่องราวข่าวสารต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับไปเริ่มต้นกันกับกรณีที่ทางด้านดิมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นได้ออกมาพูดถึงที่ปรึกษาทางทหารนะครับของชาติตะวันตกที่บอกว่ากำลังเดินทางเข้าในยูเครนแม้มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกฝนทางยุทธวิธีแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ทางทหารให้แก่กองทัพยูเครนแต่ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างหรือว่าข้อยกเว้นได้นะครับจากการเป็นเป้าหมายในสมรภูมิรบแบบเดียวกับทหารยูเครนท่าทีดังกล่าวของรัสเซียถือเป็นคำเตือนล่าสุดนะครับที่มีต่อประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสที่ยังคงยืนกรานแนวคิดส่งทหารเข้าไปในยูเครนก่อนหน้านี้ทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซเซียสกี้นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวครับบอกว่าที่ปรึกษาของทหารฝรั่งเศสนั้นกำลังเดินทางเข้ามาในยูเครนนะครับหลังจากนั้นปรากฏว่าก็มีการแก้ไขข้อมูลบอกว่ากำลังหารือเรื่องนี้กันอยู่แต่ว่าผู้นำฝรั่งเศสนั้นครับเคยบอกว่าหากสงครามขยายวงกว้างเข้ามาในยุโรปต้องโทษรัสเซียแล้วก็เรียกร้องให้ยุโรปนั้นอย่าขีดเส้นแดงเกี่ยวกับสงครามในยูเครนเนื่องจากยิ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อรัสเซียและก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียนั้นเดินหน้าในสงครามยูเครนซึ่งมาครงกล่าวว่ารัสเซียนั้นถือเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยมาครงนั้นเลี่ยงใช้คำว่าศัตรูโดยผู้นำฝรั่งเศสยืนยันไม่เคยมีความคิดทำสงครามกับทางด้านรัสเซียในขณะที่ในฝรั่งเศสเองล่าสุดนั้นก็มีการออกมาต่อต้านนะครับโดยเฉพาะมีการนำเอาโลงศพนะครับไปวางเอาไว้ใกล้กับในส่วนของหอไอเฟลด้วยเอาไปวางไว้5โลงด้วยกันนะคะแล้วก็โลงศพมีธงชาติฝรั่งเศสคุมทับแล้วก็เขียนคำว่าทหารฝรั่งเศสในยูเครนค่ะวางทิ้งเอาไว้ใกล้กับหอไอเฟลนะคะโดยบุคคล3คนเอาโลงศพไปวางเอาไว้ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้ทั้ง3คนนะคะทั้ง3คนมีคนขับรถตู้ค่ะคนขับรถตู้ให้การกับเจ้าที่ตำรวจว่าเขาได้รับการว่าจ้างมาค่าจ้าง40 ยูโรค่ะให้พาชายอีก2คนพร้อมกับสัมภาระไปส่งที่บริเวณดังกล่าวนี่แหละโดยคนขับรถตู้รายนี้เพิ่งจะเดินทางมาจากบัลแกเรียมาถึงฝรั่งเศส1 วันก่อนหน้าเท่านั้นนะคะขณะเดียวกันชายต้องสงสัยอีก2คนที่ถูกจับกลุ่มนะคะระหว่างกำลังรอขึ้นรถโคสจากท่าเรือแห่งหนึ่งไปที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีชายทั้ง3คนเป็นชาวบัลแกเรียชาวยูเครนชาวเยอรมันค่ะถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหมดนะคะคือก่อนหน้านี้เองมาครงเองเคยได้พูดเอาไว้นะคะว่าเรื่องของการส่งทหารจากชาติตะวันตกเข้าไปยูเครนอาจจะกลายเป็นทางเลือกที่ชอบธรรมขึ้นมาได้หากว่ากองทัพรัสเซียสามารถตีฝ่าแนวรบของยูเครนเข้ามาได้และก็มีการเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากยูเครนนะคะรัฐบาลฝั่งรัสเซียเองเคยออกมาเตือนค่ะว่าคำพูดนี้ของผู้นำฝรั่งเศสเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยในทางการเมืองเองนะคะมีการตั้งข้อสังเกตมาแล้วสักพักหนึ่งค่ะว่าอาจจะมีคนต่างชาติโดยเฉพาะชาวรัสเซียพยายามเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฝรั่งเศสเนื่องจากว่าเหตุการณ์ข่มขู่ที่เกิดขึ้นหลายครั้งนี้นะคะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงเมื่อเดือนที่แล้วที่มีมือดีนำสีไปพ่นกับเป็นรูปมือสีแดงบนอนุสรณ์สถานโฮโลคอสต์ในฝรั่งเศสด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านอิรินาเวเรสซุกนะครับรัฐมนตรีในรัฐบาลของยูเครนนั้นได้มีการโพสต์ข้อความกับภาพลง Facebook นะครับบอกว่าล่าสุดนั้นกองทัพยูเครนนั้นได้ประสบความสำเร็จในการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศและระบบยิงขีปนาวุธหรือว่า S-300 ของรัสเซียนะครับโดยการใช้อาวุธของชาติตะวันตกที่ส่งมาให้ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารในแผ่นดินของรัสเซียทางด้านอิรินาเวเรซุกนั้นเขียนข้อความบอกว่ามันไหม้อย่างสวยงาม S-300 บนดินแดนของรัสเซียช่วงเวลาแรกๆวันแรกๆที่ได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธของตะวันตกบนแผ่นดินรัสเซียสำหรับการโจมตีระบบยิงขีปนาวุธ S-300 ซึ่งเป็นระบบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบภาคพื้นสู่อากาศของรัสเซียในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ทางด้านโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีรวมถึงเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสได้ออกมาสนับสนุนให้ยูเครนได้รับอาวุธนะครับและชาติตะวันตกนั้นอนุญาตให้โจมตีเป้าหมายทางทหารในดินแดนของรัสเซียไม่กี่วันหลังจากนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้อนุมัติให้ยูเครนใช้อาวุธชาติตะวันตกโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซียเช่นเดียวกันในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็กล่าวเตือนฝรั่งเศสนะครับกับเยอรมนีที่สนับสนุนให้ยูเครนใช้อาวุธจากชาติตะวันตกโจมตีไปในดินแดนรัสเซียได้ว่าอาจจะทำให้เกิดสงครามโลกครับขณะเดียวกันนะคะสหรัฐเองนะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าณตอนนี้เองอาจจะผ่อนคลายข้อจำกัดเพิ่มค่ะกับการใช้อาวุธที่สหรัฐจัดหาให้กับยูเครนจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวแห่งสหรัฐเองก็ได้ออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวแล้วก็ได้พูดถึงนโยบายของสหรัฐนะคะเกี่ยวกับการห้ามใช้ระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธี
หรือว่าการโจมตีระยะไกลภายในรัสเซียค่ะว่ายังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะแต่ว่าเราได้เห็นสิ่งที่ต่างๆดำเนินการไปนะคะอะไรคือสิ่งที่ชาวยูเครนต้องการดังนั้นฝั่งสหรัฐที่จอห์นเคอร์บี้บอกค่ะบอกว่าเราจะมีการเจรจาและจะมีการสนทนาเหล่านั้นกับยูเครนด้วยค่ะซึ่งก็ยังคงต้องรอดูต่อไปว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายเพิ่มเติมอะไรหรือไม่นะคะทั้งนี้เองค่ะจะไม่หันหลังให้กับสิ่งที่ยูเครนต้องการและจะพยายามพัฒนานะคะการสนับสนุนต่างๆของเราต่อพวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะในขณะที่สถานการณ์ในสนามรบจะพัฒนาขึ้นเช่นเดียวกันขณะเดียวกันทางด้านของยูเครนเองนะคะโดยเสนาธิการของเซเลนสกี้นะคะอันเดรเยร์มักเองก็ได้โพสต์ลงผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมค่ะว่าการอนุญาตให้ใช้อาวุธของตะวันตกในอาณาเขตของสหพันธรัฐรัสเซียถือเป็นการตัดสินใจที่สำคัญสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อการทำสงครามการวางแผนปฏิบัติการตอบโต้และก็จะทำให้ความสามารถของรัสเซียกับการใช้กำลังของตนในพื้นที่ชายแดนอ่อนแอลงค่ะนอกจากนี้การตัดสินใจดังกล่าวจะช่วยป้องกันการโจมตีทางอากาศของรัสเซียได้ดีขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านโจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์นะครับเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศซึ่งบอกว่าในช่วงที่เกี่ยวกับบทสรุปสงครามยูเครนแล้วก็เรื่องสันติภาพนั้นเนี่ยครับโจไบเดนบอกว่าสันติภาพนั้นดูเหมือนจะเป็นการทำให้แน่ใจว่ารัสเซียเนี่ยไม่เคยยึดครองยูเครนซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แต่หมายความว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับทางด้านในส่วนของยูเครนและก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่เราจัดหาอาวุธให้เพื่อให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองได้ในอนาคตอย่างไรก็ตามโจไบเดนนั้นบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่พร้อมที่จะสนับสนุนยูเครนเนี่ยให้กลายเป็นชาติสมาชิกนาโต้และก็ไม่เคยพูดนะครับว่าเขาจะสนับสนุนให้ยูเครนนั้นเป็นชาติสมาชิกนาโต้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไบเดนบอกนะครับว่าตัวเองเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่1 เดือนที่ประเทศยูเครนตอนที่ตัวเองนั้นเป็นวุฒิสภาหรือว่าเป็นสวนะครับแล้วก็ตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐบอกว่าที่ยูเครนนั้นเนี่ยมันมีการทุจริตคอร์รัปชันมากและก็มีเหตุการณ์อื่นๆอีกหลายเหตุการณ์ประเด็นก็คือว่าชาติตะวันตกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถปล่อยให้ยูเครนเนี่ยล่มสลายได้เพราะนั่นจะเป็นการทำลายเสถียรภาพของทุกประเทศที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียตั้งแต่คาบสมุทรบอลข่านไปจนถึงเบลารุสแต่ก็ไม่ได้ยินดีที่จะให้ยูเครนนั้นเป็นชาติสมาชิกของนาโต้แต่อย่างใดทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วนโยบายเกี่ยวกับไต้หวันล่ะไบเดนก็บอกว่ากองทัพสหรัฐเนี่ยจะดำเนินการในเรื่องของอาวุธกับไต้หวันหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยครับถูกทางด้านฝั่งของจีนนั้นรุกรานหรือว่าเราเองจะช่วยไต้หวันในการปกป้องนะครับรวมถึงบอกว่าเราจะส่งทหารเข้าไปหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยถูกจีนนั้นบุกเพื่อที่จะยึดหรือว่ายึดคืนพื้นที่เนี่ยนะครับทีนี้ตัวไบเดนเองนั้นเนี่ยครับมีความแตกต่างจากประธานาธิบดีสหรัฐคนก่อนๆซึ่งคนก่อนๆมักจะมีท่าทีคลุมเครือทางยุทธศาสตร์และปฏิเสธที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะว่าจะให้การสนับสนุนไต้หวันอย่างไรแค่ไหนแต่ว่าโจไบเดนนั้นเนี่ยครับที่ผ่านมาก็ออกมาพูดโดยตลอดว่าเขาจะเข้าแทรกแซงทางทหารในกรณีที่จีนนั้นใช้กำลังทหารเข้ายึดครองไต้หวันทั้งนี้สหรัฐยังคงให้การสนับสนุนด้านอาวุธและการค้าแก่ไต้หวันแม้พยายามจะบอกอยู่เสมอว่าสหรัฐยอมรับในหลักการจีนเดียวก็ตามครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ